สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับนิมอีกครั้งนะคะในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้นะคะนิมจะพามาทำเมนูอันแสนน่ารักนะคะชื่อช็อกคัพสตรอเบอรี่ชีสค่ะตรงนี้นะคะเป็นเมนูที่แบบสามารถทำไปขายก็ได้หรือว่าถ้าไปงานปาร์ตี้ก็ได้นะคะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เตาอบด้วยค่ะรับรองว่าสนุกและอร่อยแน่นอนค่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนูช็อกคัพสตรอเบอรี่ชีสสตรอเบอรี่แช่แข็งวิปครีมครีมชีสดาร์กช็อกโกแลตคอมเพลด์นมข้นหวานเจลาตินชนิดแผ่นกีวีและสตรอเบอรี่สำหรับตกแต่งค่ะพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูช็อกคัพสตรอเบอรี่ชีสกันนะคะอันดับแรกค่ะนิมก็นำตัวช็อกโกแลตนะคะวันนี้เลือกใช้เป็นดาร์กช็อกคอมเพลด์ค่ะนำไปเข้าไมโครเวฟค่ะนิมใช้เวลาประมาณ20วินาทีเท่านั้นเองแล้วก็นำมาคนนะคะเท็กเจอร์ก็จะได้ประมาณความหนืดประมาณนี้นะคะอย่างที่2ที่เราต้องมีค่ะก็คือถ้วยค่ะบางคนอาจจะใช้เป็นถ้วยฟอยล์ก็ได้นะคะแต่ว่าสำหรับวันนี้นิมก็จะเลือกใช้เป็นถ้วยกระดาษค่ะซึ่งเป็นถ้วยคัพเค้กที่สัมผัสกับอาหารได้นะคะค่ะอันดับแรกค่ะเราก็จะใส่ตัวช็อกโกแลตลงไปค่ะประมาณ3ช้อนจากนั้นก็กลิ้งเขาค่ะกลิ้งประมาณนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะคือกลิ้งให้เขาเหมือนอยู่ขอบของตัวถ้วยนะคะประมาณนี้ดูเห็นหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องดูด้วยค่ะก็เลยเอียงไปเรื่อยๆนะคะความหนาค่ะขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้ประมาณไหนนะคะถ้าช็อกโกแลตเราร้อนมากบางทีเราต้องใช้เวลารอนิดนึงก่อนมันจะเซ็ตตัวนะคะก็ต้องกลิ้งแล้วก็ใช้เวลารอนิดนึงก็ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะคะเดี๋ยวสักประมาณอีก10วิเราจะมากลิ้งต่ออีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวนิมทำให้ดูอีกอันก็เตรียมถ้วยมานะคะใส่เขาลงไปประมาณ3ช้อนความหนาจริงๆขึ้นอยู่กับความชอบเลยค่ะแต่ว่าถ้าทำบางเกินไปอะค่ะเวลาแกะออกมามันจะแตกนะคะเรียบร้อยนะคะมากลิ้งค่ะกลิ้งฐานก่อนแล้วก็ด้านข้างค่ะตอนนี้เขาเริ่มใจเย็นแล้วค่ะมันจะไหลช้านิดนึงนะคะแต่ถ้าเกิดตอนร้อนๆเขาจะไหลไวโอเคค่ะได้แล้วนะคะเราก็จะมากลิ้งอันที่เรากลิ้งไว้ก่อนอีกรอบหนึ่งนะคะให้เขามีความหนาขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะนำไปเข้าตู้เย็นค่ะประมาณ 5-10 นาทีค่ะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะค่ะหลังจากที่เราพักในส่วนผสมของตัวช็อกโกแลตคัพไว้นะคะก็เราจะนำตัวเจลาตินค่ะมาแช่น้ำเย็นค่ะเพื่อให้เจลาตินนิ่มลงนะคะอันนี้นิ้วใช้3แผ่นเด่นออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็อันดับถัดมาค่ะนำตัวครีมชีสค่ะใส่ลงไปเพื่อตีให้เข้ากันนะคะเราจะตีครีมชีสจนฟูก่อนนะคะค่อยใส่ส่วนผสมอื่นลงไปใช้ความเร็วปานกลางค่ะตอนนี้ก็ฟูขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะนิมก็จะใส่ตัวนมข้นหวานลงไปค่ะจะทำคล้ายๆพวกไส้ของบลูเบอร์รี่ชีสเค้กอะไรอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ตีต่อนะคะตอนนี้นะคะก็เนื้อเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะด้วยความที่สูตรนี้เราไม่ได้ต้มค่ะเราก็เลยจะต้องนำเจลาตินตัวนี้ค่ะที่ได้นิ่มๆเนี่ยไปเข้าไมโครเวฟนะคะประมาณไม่เกิน30วินาทีค่ะแล้วเดี๋ยวนำมาใส่ลงไปค่ะก็อันนี้นะคะเป็นเจลาตินที่ได้เรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆแล้วก่อนที่เราจะนำเข้าไปในไมโครเวฟอะค่ะคือต้องเอาน้ำทิ้งออกไปให้หมดก่อนนะคะแล้วค่อยนำเข้าไมโครเวฟค่ะก็จะได้เจลาตินใสๆแบบนี้เลยนะคะเราก็เทลงมาค่ะเ
รียบร้อยนะคะแล้วก็ตีค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราก็ใส่สตรอเบอรี่ลงไปค่ะถ้ากรณีที่สตรอเบอรี่เราเปรี้ยวไม่พอนะคะเราสามารถเติมน้ำมะนาวลงไปก็ได้ค่ะแล้วก็ตีพอเข้ากันนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นเราก็เอามาคนตะล่อมให้เข้ากันแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ระหว่างที่เราพักอันนี้ไว้นะคะเราจะนำวิปปิ้งครีมมาตีให้ขึ้นฟูค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็ตีในส่วนของครีมชีสสตรอเบอรี่พักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นค่ะเราก็จะมาตีวิปครีมค่ะวิปครีมต้องเย็นเสมอนะคะไม่งั้นมันจะตีไม่ขึ้นนะคะใช้ความเร็วปานกลางนะคะค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็วิปครีมขึ้นฟูเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวนิมจะนำมาผสมให้เข้ากันกับตัวครีมชีสที่เราเตรียมไว้นะคะค่ะแล้วเราก็จะนำทั้ง2 อย่างมารวมกันนะคะก็ค่อยๆใส่มาก่อนอันดับแรกเราจะคนโดยใช้ตะกร้อก่อนค่ะตีโดยใช้ตะกร้อให้เข้ากันนะคะโอเคค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนะคะเดี๋ยวนิมจะใช้เป็นพายตะล่อมแทนนะคะก็เราก็ค่อยๆโฟลว์เขานะคะให้เข้ากันก็วนให้เข้ากันไปเรื่อยๆนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนี้นะคะเราก็จะพักเข้าไว้แล้วก็ใส่ในถุงบีบค่ะแล้วก็มาแกะตัวช็อกโกแลตค่ะเพื่อบีบเข้าไปกันค่ะและนี่นะคะก็เป็นในส่วนของช็อกโกแลตนะคะที่เราแช่ตู้เย็นนะคะเป็นช่องธรรมดาค่ะประมาณ15 นาทีค่ะตอนนี้นิมก็จะมาแกะให้ดูนะคะนี่เลยถ้ามันเย็นแล้วมันจะค่อนข้างร่อนค่ะเราก็ดึงออกมาง่ายๆแบบนี้เลยหรือถ้ากรณีแบบมันไม่ร่อนนะคะก็แค่ฉีกถ้วยออกก็ได้นะคะโอเคเรียบร้อยนะคะเก็บถ้วยไปใช้ต่อได้หลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นตัวครีมชีสนะคะที่เราได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะมันก็จะบีบลงไปในถ้วยค่ะก็แล้วแต่เลยนะคะว่าชอบให้มันมีความฟูหรือเปล่าแต่ว่าพอดีเดี๋ยวนิมจะแต่งหน้าก็เลยขอแบนอันนึงฟูอันนึงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนิมก็จะนำตัวนี้นะคะไปเข้าตู้เย็นนะคะเป็นช่องธรรมดาค่ะแล้วก็พอเขาเริ่มเซตตัวดีกว่านี้ค่ะเราก็จะมาตกแต่งหน้ากันค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะนี่นะคะก็เป็นในส่วนของมูสที่แช่เย็นจนเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวนิมจะมาตกแต่งหน้ากันค่ะก็ตามใจชอบเลยนะใส่สตรอเบอรี่ลงไปก็อาจจะมีสีเขียวของกีวีตัดนิดนึงนะคะนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของช็อกโกแลตที่ถ้วยที่มันแตกอะค่ะนิมก็เอามาเสริมแจมๆกันเข้าไปนะคะก็ใบเสร็จเรียบร้อยอันนึงก็ถ้าใครชอบเยอะก็ใส่ลงไปทั้งลูกเลยก็ได้ค่ะก็จะเยอะๆหน่อยนี่ก็จะอัดแน่นไปด้วยสตรอเบอรี่นะคะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็ถ้าเกิดใครนะคะอยากได้เมนูอร่อยๆนะคะแล้วก็ทำไม่ยากแบบนี้นะคะสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นิมลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย